คุณเชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เคยมีค่ามากกว่าทองคำเลยนะเดี๋ยวนะคะ ขออีกทีเนี่ยนะคะ หมายถึงปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมูอะไรพวกนี้เหรอคะ ไม่ใช่ปุ๋ยธรรมดาครับแต่มันคือนกหรือที่เราเรียกว่ากัวโนนี่เรื่องนี้มันพีคถึงขนาดที่ว่าในศตวรรษที่ 19 สหรัฐอเมริกาถึงขั้นต้องออกกฎหมายฉบับหนึ่งชื่อว่า Guano Islands Act ปี 1856 อนุญาตให้คนอเมริกันไปยึดเกาะที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ย้ำนะครับว่าที่ไหนก็ได้ขอแค่เกาะนั้นมีกองขี้นกสะสมอยู่เยอะๆ เฮ้ย เอาจริงดิคะ คือถ้าฉันเล่นเรือไปเจอเกาะที่มีขี้นกเยอะๆ ฉันปักพงบอกว่าเป็นของอเมริกาได้เลยเหรอคะ ถูกต้องครับ และเชื่อไหมว่ากฎหมายล่าอื่นฉบับนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้สหรัฐกลายเป็นมหาอำนาจทางทะเล และมีเกาะแก่งทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ โอ้โห จากเรื่องขี้ๆกลายเป็นเรื่องระดับโลกเฉยเลยค่ะ ใครจะไปคิดว่าจักรวรรดิอเมริกาสร้างขึ้นมาจากมูดนก เรื่องราวจะเป็นยังไงทำไมคนยุคนั้นถึงคลั่งไคล้อื่นนกขนาดนั้น วันนี้ซีโร่ทูโนจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะไปยึดเกาะเราต้องเข้าใจบริบทโลกยุคนั้นก่อนนะครับ ย้อนกลับไปช่วงปี 1840 ถึง 1850 โลกเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันหรือชิปคอมพิวเตอร์หรอกครับ แต่ขับเคลื่อนด้วยเกษตรกรรม ก็ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เกษตรกรรมกำลังบูมใช่นะคะ ใช่ครับ แต่ปัญหามันคือดินมันตายครับ โดยเฉพาะในอเมริกาตะวันออกและยุโรป คือเขาปลูกพืชซ้ำๆอย่างยาสูบ ข้าวโพด ฝ้าย จนดินมันจืดสนิท ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นแล้ว นักวิทยาศาสตร์ยุคนั้นก็เครียดเลย เพราะประชากรเพิ่มขึ้น แต่ของกินผลิตไม่ได้ เหมือนทำเค้กแต่แป้งหมด ตู้เย็นโล่งงี้เลยค่ะ ใช่ครับ จนกระทั่งมีการค้นพบฮีโร่ขี่ม้าขาวจากฝั่งเปรู นั่นคือกัวโนครับ ภาษาพื้นเมืองของชาวอินคาแปลว่ามูลสัตว์ปีก แล้วนกที่เปรูมันต่างจากนกแถวบ้านเรายังไงคะ ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยคุณ คือเกาะแถบชายฝั่งเปรูอย่างหมู่เกาะชินชาเนี่ยฝนมันไม่ค่อยตกครับทำให้นกที่ทัดถมกันมาเป็นพันๆปีไนโตรเจนกับฟอสเฟตมันถูกชะล้างออกไป มันเลยเข้มข้นมากก้องสูงเป็นภูเขาเลยนะครับ นึกภาพภูเขาขี้นก กลิ่นคงสุดยอดค่ะ กลิ่นแอมโมเนียตลบอบอวนแน่นอนครับ แต่สำหรับเกษตรกรกลิ่นนั้นคือกลิ่นเงินครับพอเอาไปโรยนาปุ๊บพรีดโตพรวดพลาด 2-3 เท่า เขาเลยเรียกมันว่าไวท์โกลด์หรือทองคำสีขาว ราคาพุ่งกระฉูดเลย ยุคนั้นใครคุมกัวโนคือคุมความมั่นคงทางอาหารของโลก แล้วอเมริกามีเอี่ยวได้ยังไงคะ ไปซื้อเขาเอาไว้ได้เหรอคะ ซื้อได้ครับ แต่แพงหูฉี่รัฐบาลเปรูผูกขาดราคา อังกฤษก็จ้องจะงาบ อเมริกาไม่อยากเสียดุลการค้า ก็เลยเกิดไอเดียสุดโต่งขึ้นในปี 1856 สภาคองเกรสผ่านกฎหมาย Guano Islands Act วันที่ 18 เดือน 8 นะ ใจความสำคัญคืองี้ครับ ถ้าพลเมืองสหรัฐพบเกาะ หิน หรือแนวปะการังที่ไหนก็ตามที่มีกัวโนสะสมอยู่ และเกาะนั้นไม่มีเจ้าของ หรือไม่มีรัฐบาลอื่นครอบครอง ให้ถือว่าเกาะนั้นเป็นของสหรัฐอเมริกาได้เลย เดี๋ยวนะคะนี่มันกฎหมายเจอแล้วจิ๊บชัดเจนนะคะ คือเจอของตกแล้วเก็บกลับบ้านได้เลยอย่างนี้เหรอคะ อารมณ์นั้นเลยครับ รัฐบาลบอกว่าพวกยูไปหามา เดี๋ยวไอเอากองทัพเรือไปคุ้มกันให้ เท่านั้นแหละครับ เกิดยุคตื่นทอง ตื่นหรือกัวโนรัช คนอเมริกันล่องเรือไปทั่วแปซิฟิกและแคริบเบียนเพื่อตามหากลิ่นแอมโมเนีย แล้วเขาไปเจอเกาะอะไรบ้างคะที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ เยอะมากนะครับ มีการเคลมไปเกือบ100 เกาะ ที่ดังๆ ก็เช่น เกาะมิดเวย์ คุณไหมครับ คุ้นค่ะ สงครามโลกครั้งที่ 2 หนังเรื่องมิดเวย์ นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของการได้เกาะมิดเวย์มาไม่ใช่เพราะยุทธศาสตร์การรบนะ แต่เพราะไปเอานก นอกจากนั้นก็มีเกาะเบเกอร์ เกาะจาวิส เกาะฮาวแลนด์ และเกาะนาวาซาในแคริบเบียนด้วยนะครับ ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ ได้เกาะ ได้ปุ๋ย เศรษฐกิจดี แต่มันดูง่ายไปไหมคะ มันต้องมีดราม่าแน่ๆ เซนส์แรงมากครับคุณ เบื้องหลังกองภูเขาทองคำสีขาว คือนรกของแรงงานครับ ขอยกตัวอย่างที่เกาะนาวาซาในทะเลแคริบเบียน บริษัทอเมริกันชื่อ Navassa Phosphate Company เข้าไปสัมปทานแล้วเกณฑ์แรงงานผิวดำจากบัลติมอร์มาขุด สภาพเกาะเป็นยังไงคะ มันไม่ใช่เกาะสวรรค์5 วายนะครับ มันคือก้อนหินร้อนกลางทะเล ไม่มีน้ำจืด อากาศร้อนระอุ เหม็นกลิ่นนกและซากนกตาย แรงงานต้องใช้จอบขุดหินฟอสเฟตแข็งๆ แบกใส่รถรางวันละ 10-14 ชั่วโมง ที่โหดร้ายคือผู้คุมผิวขาวปฏิบัติกับแรงงานผิวดำเหมือนทาส ทั้งที่ตอนนั้นเลิกทาสไปแล้วนะ มีการลงโทษ ทุบตี อาหารก็เน่าเสีย น้ำก็ต้องซื้อกินจากบริษัทจนเป็นหนี้ท่วมตัวกลับบ้านไม่ได้ โหดร้ายมากค่ะ เหมือนถูกหลอกไปขายแรงงานเถื่อนเลยค่ะ จนสุดท้ายความอดทนก็ขาดผึงครับ
ในปี 1889 วันที่ 14 กันยา เกิดเหตุการณ์นาวาซาไอแลนด์ไรออตแรงงานลุกฮือสู้กับผู้คุมจนมีผู้คุมเสีย 5 คน เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วอเมริกา และนำไปสู่คดีความในศาลฎีกา Jones v United States ที่ทนายฝ่ายแรงงานแย้งว่าเกาะนี้ไม่ได้อยู่ในเขตน่านน้ำอเมริกากฎหมายอเมริกาจะมาบังคับใช้ลงโทษพวกเขาไม่ได้ จริงด้วยค่ะ ก็ไปยึดเขามาดื้อๆนี่นาแล้วศาลว่าไงคะ ศาลตัดสินว่า Guano Islands Act เป็นกฎหมายที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับ ตีความว่าเกาะเหล่านี้เป็นดินแดนในอาณาคมของอเมริกา แม้จะไม่ใช่รัฐ แต่ก็อยู่ใต้อำนาจอธิปไตย นี่คือก้าวสำคัญมากนะคุณ มันคือจุดเปลี่ยนที่บอกว่าอเมริกาเริ่มมีจักรวรรดิหรือ Empire ของตัวเองแล้ว เป็นจักรวรรดิที่สร้างขึ้นมาจากมูลนก และการกดขี่แรงงาน แล้วยุคตื่นอึนกเนี่ยจบลงยังไงคะ หรือนกหนีออกแล้วเหรอคะ นกยังอยู่ครับ แต่มนุษย์ฉลาดขึ้นครับ ในปี 1909 มีนักวิทยาศาสตร์เยอรมันชื่อฟริตซ์ ฮาเบอร์คิดค้นกระบวนการสังเคราะห์แอมโมเนียจากอากาศได้สำเร็จ เรียกว่า Haber-Bosch process พูดง่ายๆ คือเราเสกปุ๋ยจากอากาศในห้องแลบได้แล้ว ไม่ต้องไปล่องเรือขุดขี้นกให้เหม็นอีกต่อไป อ้าวแบบนี้เกาะพวกนั้นก็หมดประโยชน์สิคะ ในแง่ปุ๋ยคือจบครับ แต่ในแง่ความมั่นคงมันเพิ่งเริ่มนะคุณ สหรัฐมองเห็นการไกล หรือบังเอิญก็ไม่รู้นะ เก็บเกาะพวกนี้ไว้ต่อ พอเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 และยุคสงครามเย็น เกาะร้างๆกลางแปซิฟิกพวกนี้ กลายเป็นฐานทัพเรือและลานบินที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่างมิดเวย์ที่บอกไป หรือเกาะจอห์นสตันออตโทก็เคยใช้เก็บอาวุธเคมีและกระยะนิวเคลียร์ด้วยนะครับ พีคมากค่ะ จากคลังปุ๋นกลายเป็นคลังอาวุธ แล้วปัจจุบันล่ะคะ ปัจจุบันเกาะส่วนใหญ่ที่ยึดมาตามกฎหมายนี้ยกเว้นพวกที่คืนให้ประเทศอื่นไปแล้ว มีสถานะเป็น U.S. Minor Outlying Islands ส่วนใหญ่ถูกประกาศเป็นเขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่าแห่งชาติ ห้ามคนเข้า เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ ให้นกได้กลับมาเป็นเจ้าของเกาะจริง ๆ อีกครั้ง และที่สำคัญมันทำให้สหรัฐมีพื้นที่น่านน้ำทางเศรษฐกิจ หรือ EEZ กว้างขวางมหาศาลกลางมหาสมุทรแปซิฟิกครับ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะเนี่ย กฎหมายปี 1856 ฉบับเดียว เปลี่ยนแผนที่โลกไปเลย เห็นไหมครับว่าประวัติศาสตร์บางทีมันก็เริ่มจากเรื่องเล็กๆ และเหม็นๆ อย่างขี้นก การขาดแคลนทรัพยากร ดินเสื่อม ผลักดันให้มนุษย์ออกล่าอาณานิคม แย่งชิงทรัพยากร จนนำไปสู่การสร้างอำนาจรัฐ และทิ้งร่องรอยความขัดแย้งไว้ สร้างแล้วได้ข้อคิดนะคะ ว่าสิ่งที่มนุษย์มองว่าเป็นทองคำในวันนี้ วันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนไปเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาแทนที่อย่างปุ๋ยสังเคราะห์ แต่ผลกระทบที่เราทำไว้กับธรรมชาติและเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง มันจะถูกบันทึกไว้ตลอดไป เหมือนเรื่องราวที่เกาะนาวาซาค่ะ คมมากครับคุณ และนี่คือเรื่องราวของ Guano Islands Act กฎหมายที่พิสูจน์ว่าอำนาจของจักรวรรดิบางครั้งก็สร้างขึ้นมาจากก้อนอึจริงๆครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ Zero to Know จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป บ๊ายบาย